ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าท่ามกลางความเวิ้งว้างของจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนักดาราศาสตร์สามารถสื่อสารกับยานอวกาศที่ล่องลอยห่างออกไปพันล้านกิโลเมตรได้อย่างไรตั้งแต่การพยายามจับสัญญาณที่แผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบจากยาน Voyager 1 ซึ่งเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่อยู่ไกลที่สุดในจักรวาลไปจนถึงการส่งชุดคำสั่งที่ซับซ้อนเพื่อควบคุมภารกิจสำรวจดาวเคราะห์น้อยและกาแล็กซีอันไกลโพ้นในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จนี้กับเรื่องราวของ Deep Space Network หรือ DSN เครือข่ายเสาอากาศยักษ์ใหญ่ขององค์การ NASA ที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนหูตาและปากที่คอยเชื่อมโยงโลกใบเล็กของเราเข้ากับความลึกลับมหึมาของจักรวาลเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นย้อนกลับไปในปี 1931 เมื่อคาร์ล แจนสกี้ วิศวกรไฟฟ้าชาวอเมริกันได้ค้นพบสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ไปตลอดกาลเขาตรวจพบสัญญาณวิทยุลึกลับจากใจกลางทางช้างเผือกโดยบังเอิญซึ่งการค้นพบนี้ถือเป็นกำเนิดของศาสตร์ที่เรียกว่าวิทยุดาราศาสตร์การค้นพบของแจนสกี้ทำให้เรารู้ว่าคลื่นวิทยุนั้นสามารถเดินทางผ่านสูญญากาศในอวกาศด้วยความเร็วแสงคือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีความรู้นี้คือกุญแจดอกสำคัญที่นำมาสู่การพัฒนาระบบสื่อสารอวกาศขั้นสูงในเวลาต่อมานั่นคือระบบ Deep Space Network หรือ DSN ที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถคุยกับยานอวกาศในห้วงลึกของจักรวาลได้ปัจจุบันหากเราเดินทางไปกลางทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนียท่ามกลางท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไร้สิ่งกีดขวางเราจะพบกับจานเสาอากาศขนาดยักษ์เส้นผ่านศูนย์กลางถึง70 เมตรที่กำลังหมุนอย่างช้าๆเพื่อคอยดักจับสัญญาณคลื่นวิทยุจากห้วงอวกาศลึกนี่คือส่วนหนึ่งของเครือข่ายเสาอากาศวิทยุที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ NASA DSN ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1958 โดยมีหน้าที่หลักที่สำคัญยิ่งคือการเป็นสถานีรับส่งข้อมูลแบบ2 ทางระหว่างโลกกับยานสำรวจต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์โรเวอร์ที่วิ่งอยู่บนดาวอังคารหรือยานที่มุ่งหน้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาวแม้ว่ายานเหล่านั้นจะอยู่ห่างจากโลกไปกว่า 25,000 ล้านกิโลเมตรและสัญญาณที่ส่งกลับมาจะอ่อนแรงลงจนเปรียบเสมือนเสียงกระซิบจากอีกฟากหนึ่งของจักรวาลแต่ด้วยการออกแบบทางวิศวกรรมที่ล้ำเลิศ DSN ก็สามารถจับสัญญาณเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำท่ามกลางปัจจัยรบกวนมากมายในอวกาศไม่เพียงแค่รับข้อมูลวิทยาศาสตร์หรือภาพถ่ายดาวเคราะห์กลับมาเท่านั้น DSN ยังทำหน้าที่เป็นปากที่ส่งคำสั่งควบคุมจากโลกยิงสัญญาณวิทยุพลังงานสูงออกไปเพื่อสั่งการยานเช่นบอกให้ยาน Voyager หันกล้องไปถ่ายภาพดาวเนปจูนหรือสั่งให้ยานปรับเปลี่ยนภารกิจเปรียบเสมือนเครื่องมือสื่อสารขนาดยักษ์ที่ผู้บัญชาการใช้สั่งการทหารแนวหน้าที่อยู่ห่างไกลออกไปสุดขอบฟ้าความสามารถของ Deep Space Network ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือผลงานวิศวกรรมที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเอาชนะระยะทางหลังจากที่คาร์ล แจนสกี้ได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ให้กับจักรวาลหน้าต่างที่มองทะลุเมฆก๊าซและฝุ่นผงที่กล้องโทรทัศน์แสงปกติมองไม่เห็นวิลเลียม พิกเกอริงผู้อำนวยการของห้องปฏิบัติการแรงขับเคลื่อนไอพ่นหรือ JPL ในขณะนั้นจึงได้ประกาศจัดตั้งเครือข่ายนี้อย่างเป็นทางการในปี 1963 เพื่อให้ภารกิจอวกาศทั้งหมดมีระบบสื่อสารกลางไม่ต้องแยกกันดูแลเองอีกต่อไปวิวัฒนาการของจานรับสัญญาณเติบโตตามความทะเยอทะยานของมนุษย์จากภารกิจส่งยานมารีเนอร์ไปดาวอังคารในปี 1960 ที่มีการขยายจานเป็น 34 เมตรได้นำไปสู่ยุคทองของการสำรวจอวกาศในโครงการ Voyager ที่ต้องเดินทางไกลไปถึงดาวยูเรนัสและเนปจูน NASA จึงจำเป็นต้องพัฒนาจานขนาดยักษ์ 64 เมตรขึ้นที่สถานีโกรสโตนในปี 1966 และเพื่อให้สามารถรับสัญญาณจากยาน New Horizon ที่เดินทางไปไกลถึงดาวพลูโตซึ่งห่างออกไปกว่า 7,000 ล้านกิโลเมตรจานยักษ์นี้จึงได้รับการอัปเกรดขยายขนาดขึ้นเป็น 70 เมตรในปี 1988 การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ใหญ่ขึ้นแต่ต้องปรับปรุงระบบรับสัญญาณให้มีความไวและแม่นยำสูงสุดเพื่อรองรับภารกิจสำรวจอวกาศกว่า 100 ภารกิจจวบจนปัจจุบันย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นพัฒนาดาราศาสตร์คลื่นวิทยุนักวิทยาศาสตร์ของ NASA เผชิญกับปัญหาใหญ่หลวงที่ท้าทายเมื่อสัญญาณจากยานอวกาศหายไปกระทันหันเหมือนโทรศัพท์สายหลุดระหว่างการคุยปัญหานี้เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกทุก 24 ชั่วโมง
ทำให้สถานีรับสัญญาณบนพื้นโลกที่มีเพียงสถานีเดียวที่โกลสโตนในแคลิฟอร์เนียมองเห็นยานได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆโดยมันจะเห็นยานได้ราว8ชั่วโมงต่อวันก่อนที่ยานจะหลุดขอบฟ้าไปตามการหมุนของโลกถ้าสัญญาณขาดหายอาจหมายถึงการสูญเสียยานทั้งลำหรือพลาดข้อมูลวิทยาศาสตร์ล้ำค่าเช่นการถ่ายภาพดาวเคราะห์ที่กำลังผ่านใกล้ดวงดาวยักษ์ใหญ่ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีสถานีรับสัญญาณที่สามารถผลัดเวรกันได้โดยไม่มีช่องว่างเพื่อรับส่งสัญญาณอย่างต่อเนื่องนั่นหมายถึงเครือข่าย3สถานีโดย NASA เริ่มจากสถานีชั่วคราวในไนจีเรียสิงคโปร์และแคลิฟอร์เนียเพื่อทดสอบระบบแต่พบว่ามีสัญญาณรบกวนมากเกินไปจึงเลือกสถานที่ใหม่ให้ห่างจากเมืองใหญ่เพื่อลดคลื่นรบกวนจากมนุษย์สถานีแรกคือ Goldstone Deep Space Communication Complex ในทะเลทรายโมฮาวีซึ่งเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1958 และกลายเป็นแกนหลักในการสนับสนุนภารกิจแรกๆสถานีที่ 2 คือ Island Lagoon ใกล้บูเมราในออสเตรเลียซึ่งเริ่มปฏิบัติการในปี 1960 เพื่อครอบคลุมเอเชียและแปซิฟิกข้อดีของที่ตั้งนี้คือออสเตรเลียมีความเชี่ยวชาญทางเทคนิคในระดับสูงและใช้ภาษาอังกฤษทำให้การสื่อสารและประสานงานราบรื่นพื้นที่นี้อยู่ห่างจากโกลสโตนประมาณ120องศาและตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ในลัติจูดต่ำกว่า35องศาซึ่งสอดคล้องกับเกณฑ์การจัดวางสถานีเพื่อติดตามยานอวกาศอย่างต่อเนื่องโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียที่คอยตรวจสอบจรวดในพื้นที่เดียวกันสถานีที่ 3 คือ Hartbeespoort ใกล้โยฮันเนสเบิร์กในเซาท์แอฟริกาซึ่งเริ่มใช้งานในปี 1961 โดยทำมุมพอดีที่สุดสำหรับเติมเต็มจุดที่ขาดและพื้นที่ดังกล่าวถูกใช้โดยอังกฤษและออสเตรเลียเพื่อทดสอบขีปนาวุธตั้งแต่ช่วงปลายปี 1957 จึงทำให้มีสถานีมินิแทร็กติดตั้งอยู่แล้วจึงมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมต่อยอดอย่างไรก็ตามปัญหาทางการเมืองและการขนส่งเช่นความไม่มั่นคงในแอฟริกาใต้ทำให้นาซาย้ายสถานีแอฟริกาไปโรเบโดเดชาวาลาใกล้มาดริดในสเปนในปี 1964 โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลสเปนที่เสนอพื้นที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่เพื่อลดการรบกวนและย้ายสถานีออสเตรเลียไปทิศบินบิลล่าใกล้แคนเบอราในปี 1965 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและหลีกเลี่ยงปัญหาสภาพอากาศในพื้นที่เดิมนี่คือที่มาของ3ยักษ์ที่เรารู้จักในปัจจุบันซึ่งทั้ง3สถานีวางตำแหน่งห่างกันประมาณ120องศารอบโลกตามลองจิจูดและอยู่ในช่วงลัติจูด40องศาเหนือและใต้เส้นศูนย์สูตรการจัดวางเช่นนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อยานอวกาศอยู่ไกลจากโลกเกิน 16,000 กิโลเมตรจะยังคงถูกติดตามได้อย่างต่อเนื่องและจะมีช่วงการซ้อนทับของสัญญาณเพียงพอสำหรับการส่งต่อการสื่อสารจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งช่วยลดช่วงเวลาที่ต้องติดตามยานขณะผ่านเหนือศีรษะและทำให้เสาอากาศสามารถติดตามยานด้วยอัตราการหมุนที่ต่ำที่สุดซึ่งลดการสึกหรอและเพิ่มความเสถียรในการปฏิบัติการยาวนานยานอวกาศเป็นเป้าหมายที่เล็กไกลและเคลื่อนที่เร็วมากทำให้การระบุตำแหน่งจากพื้นโลกเป็นเรื่องยากจึงต้องใช้ระบบและเทคนิคการติดตามขั้นสูงและ DSN เป็นระบบสื่อสารที่มีความแม่นยำสูงสำหรับติดต่อและควบคุมยานอวกาศไร้คนขับในภารกิจสำรวจอวกาศลึกโดยได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วตั้งแต่ปี 1950 ระบบนี้ประกอบไปด้วยส่วนหลัก3ส่วนคือ Deep Space Instrumentation Facility DSIF สถานีรับส่งสัญญาณขนาดใหญ่3แห่งกระจายอยู่รอบโลกเพื่อให้สื่อสารกับยานอวกาศได้ต่อเนื่องแม้โลกหมุน Ground Communication Facility GCF เครือข่ายสื่อสารภาคพื้นดินที่ใช้ส่งข้อมูลต่างๆเช่นเสียงข้อความและข้อมูลความเร็วสูงไปกลับระหว่างสถานีภาคพื้นกับศูนย์ควบคุมและ Space Flight Operation Facility ศูนย์ควบคุมภารกิจ Jet Propulsion Laboratory ตั้งอยู่ที่พาซาดีนารัฐแคลิฟอร์เนียใช้สำหรับวิเคราะห์ข้อมูลจากยานอวกาศควบคุมเครือข่ายและสั่งงานยานอวกาศทุกลำการสื่อสารเริ่มจากสถานีภาคพื้นดินส่งคลื่นวิทยุขึ้นไปยังยานอวกาศพร้อมคำสั่งต่างๆเช่นให้หันยานหรือเปิดเครื่องมือเก็บข้อมูลโดยสัญญาณนี้จะถูกรับด้วยอุปกรณ์ชื่อ Transponder ที่ติดตั้งอยู่บนอวกาศทำหน้าที่รับสัญญาณปรับเปลี่ยนความถี่ให้เหมาะสมแล้วใส่ข้อมูลของยานเช่นข้อมูลวิทยาศาสตร์หรือสถานะของระบบเพิ่มเข้าไปก่อนส่งกลับลงมายังสถานีภาคพื้นดินบนโลกระบบนี้เป็นการสื่อสาร2ทางทำให้รู้ระยะทางของยานโดยวัดเวลาที่คลื่นวิทยุเดินทางไปกลับแม่นยำถึงระดับนาโนวินาทีแล้วคูณด้วยความเร็วแสง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที
เพื่อหาค่าระยะระหว่างโลกกับยานรู้ความเร็วของยานด้วยวิธีดรอปเปอร์โดยวัดการเปลี่ยนแปลงของความถี่คลื่นจากการเคลื่อนที่และรู้ตำแหน่งของยานอวกาศด้วยทิศทางที่การชี้ของจานบนโลกหาสัญญาณที่ชัดที่สุดโดยเทคนิคเหล่านี้ทำให้ภารกิจอย่าง Voyager 1 สามารถระบุตำแหน่งของยานที่อยู่ไกลกว่า 25,000 ล้านกิโลเมตรเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 17 กิโลเมตรต่อวินาทีและอยู่ในอวกาศระหว่างดาวในกลุ่มดาวคนแบกงูยาน Voyager 1 ที่ถูกปล่อยเมื่อปี 1977 คือบทพิสูจน์ขีดความสามารถสูงสุดของ DSN ณ เดือนพฤศจิกายน 2025 ยานลำนี้อยู่ห่างจากโลกถึง 25,300 ล้านกิโลเมตรหรือ 169 หน่วยดาราศาสตร์และยังคงพุ่งทะยานออกไปในอวกาศระหว่างดวงดาวด้วยความเร็ว 17 กิโลเมตรต่อวินาทีการสื่อสารที่ระยะทางนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างที่สุดเพราะสัญญาณวิทยุต้องใช้เวลาเดินทางไปและกลับรวมกันนานถึง 47 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าถ้าเราส่งคำสั่งไปวันนี้ต้องรอเกือบ 2 วันกว่าจะรู้ว่ายานได้รับคำสั่งหรือไม่ทีมงาน JPL จึงต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างรัดกุมที่สุดล่าสุด Voyager 1 ได้ส่งข้อมูลที่น่าตื่นเต้นกลับมานั่นคือการค้นพบกำแพงไฟที่ขอบระบบสุริยะซึ่งเป็นชั้นพลาสมาร้อนจัดที่มีอุณหภูมิสูงถึง 30,000 ถึง 50,000 เคลวินช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ไขปริศนาโครงสร้างของฮีลิโอสเฟียร์ได้ชัดเจนขึ้นแต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบในเดือนตุลาคมปี 2024 เกิดเหตุการณ์ระทึกเมื่ออุปกรณ์ส่งสัญญาณของยานเกิดขัดข้องจนสัญญาณขาดหายทีมวิศวกรต้องใช้เวลาวิเคราะห์ปัญหานานถึง 8 วันท่ามกลางความกดดันจนในที่สุดตัดสินใจสั่งการให้ยานสลับไปใช้อุปกรณ์สำรองที่ไม่ได้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1981 และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อสัญญาณชีพของยานกลับมาอีกครั้งอย่างไรก็ตามแม้ DSN จะทรงพลังแค่ไหนแต่ขีดจำกัดที่แท้จริงคือพลังงานของตัวยานเองเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใช้พลูโทเนียม 238 กำลังเสื่อมถอยลงเลยคาดว่าอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆจะต้องทยอยปิดตัวลงระหว่างปี 2025 ถึง 2030 ปิดตำนานการเดินทางอันยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษในที่สุดเรื่องราวของ Deep Space Network ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าการสำรวจอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างยานพาหนะแต่คือเรื่องของการสื่อสารหากปราศจาก DSN ยานอวกาศที่ล้ำสมัยก็คงเป็นเพียงเศษเหล็กที่ลอยคว้างและความรู้ทางดาราศาสตร์ของเราคงจำกัดอยู่แค่ดวงจันทร์หรือดาวอังคารเท่านั้นเครือข่ายนี้คือดวงตาที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งพาวซ่าหลุมดำและรังสีไมโครเวฟพื้นหลังที่เป็นเสียงสะท้อนจากบิ๊กแบงมันคือเครื่องมือที่ทำให้มนุษย์ตัวเล็กๆบนโลกสามารถเชื่อมโยงและทำความเข้าใจกับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ไพศาลได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ